เจ๊จะไปเรียนทำเค้กค่ะแขนนะทุกคนเนื้อเนี่ยสวยมากโอ้โหแหว่งทั้งสองเอ้ยฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะเจ๊รับบทเป็นพนักงานขับรถนะ วันนี้เจ๊จะไปเรียนทำเค้กค่ะตั้งใจอยากจะทำเค้กนะคะเพราะว่าจริงๆวันนี้เป็นวันเกิดทิพย์ของสามีทุกคนก็เลยบอกว่าอยากจะทำเค้กอร่อยๆนะคะให้เขากินนะคะก่อนที่เจ๊จะไปแบบบวชยาวอะไรเงี้ยและอีกอย่างคือเจ๊อยากจะทำให้มันเป็นช่วงของวาเลนไทน์ด้วยเจ๊เลยคิดว่าวาเลนไทน์เจ๊ก็ไม่อยู่เจ๊ก็เลยแบบอยากจะทำอะไรหวานๆให้เขาแบบกินนิดนึงอะไรเงี้ยวันนี้เจ๊จะไปทำแถวกลางเมืองนู่นน่ะข้างนอกนู่นเลยนะคะแต่ว่าสถาบันเนี้ยเจ๊เคยไปเรียนทำพวกขนมปังอะไรมาแล้วแต่ว่าเนี่ยจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ทำเค้กแบบจริงจังนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคือเคยทำมากสุดก็คือบราวนี่ไหมค่ะซึ่งเป็นความทรงจำของลูกที่ไม่ดีมากๆเลยแต่วันนี้ลูกจะมีแต่ความทรงจำที่ดีเพราะว่าแม่จะทำเค้กหน้าตาน่ารักสวยงามนะคะที่เจ๊ไปเรียนเดี๋ยวเราไปถึงแล้วเดี๋ยวเจ๊จะบอกชื่ออีกทีคือเจ๊จำชื่อไม่ได้ละนะคะวันนั้นมาเร็วเค็มเร็วจองเร็วมากนะคะเดี๋ยวเจ๊จะเริ่มเรียนตอน9 โมงตอนนี้8 โมงครึ่งเดี๋ยวเราขับรถไปแล้วถึงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สถาบันอะไรสักอย่างคอสเทจนี่แหละนะคะปรี๊ดเจอกันวันนี้เรามาทำเค้กกันไปล้างมือก่อนวางกระดาษลงไปแล้วทาบนกระดาษอีกรอบนึงนะคะทาน้ำมันให้ทั่วพิมพ์ใช่แล้วกระดาษออกก่อนเอาหมาดใช่ค่ะเรื่องนี้ตื่นเต้นมากเลยไม่รู้ว่าจะทำออกมาแล้วจะสวยหรือเปล่าทุกคนวันนี้เราจะทำเค้กหน้าตาแบบนี้นะคะแต่เรื่องของสีเราว่ากันอีกทีนะฮะขอคิดก่อนเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ลงมือทำเลยค่ะวางกระดาษเลยแล้วก็ทาบนกระดาษอีกรอบนึงจัดกระดาษให้ชิดขอบพิมพ์นะคะแล้วก็ทาน้ำมันอีกทีนึงงั้นเราจะได้เค้กก้อนเล็กนะถ้ากระดาษมันแคบเข้ามาเข้าเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเริ่มทำนะคะการที่เรามี SP ช่วยค่ะทำให้เราสามารถใส่ส่วนผสมนะคะทุกอย่างลงในโถแล้วก็ตีได้เลยทีเดียวถ้าไม่มีเราอาจจะต้องเพิ่มขั้นตอนตีไข่ก่อนอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีตัวช่วยแล้วเดี๋ยวเอาโถไปคนละใบนะคะแล้วก็ใส่แป้งไข่นมทั้ง2ชนิดลงมาส่วนเนยกับกลิ่นรอไว้ก่อนเนยเดี๋ยวต้องเอาไปละลายก่อนนะคะใส่แป้งไข่4 ถ้วยแรกนี่ไม่ต้องแบบเข้ากันมากนะแค่ไม่เป็นผงแป้งพอแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าเครื่องตีนะคะหมุนทวนเข็มค่ะนั่นแหละค่ะดันขึ้นดันไปข้างหลังค่ะโยดันขึ้นนิดนึงดันขึ้นค่ะดันขึ้นยกขึ้นหมุนปล่อยหน่อยเรียบร้อยค่ะเอาคันโยกดันไปข้างหลังค่ะดันขึ้นมาดันไปข้างหลังดึงเข้าหาเลยให้ล็อกค่ะปึ๊บอะไรทีนี้พอเราเปิดเบอร์10ค่ะเราจะสังเกตสีเขาให้ขาวขึ้นนะคะออกเป็นสีครีมเลยแล้วอ้ำถึงจะเอาเนยไปอุ่นให้นะคะค่ะทีนี้ทุกคนเปิดเบอร์10จับเลยแล้วก็แทนใช่ค่ะแล้วก็อีกพิมพ์นึงเป็นไงคะสัมภาษณ์ค่ะใช่ค่ะชอบไหมคะ ทุกคนนี่คือเรายังไม่ทันทำเสร็จเลยนะพอผสมเสร็จแล้วลงแม่พิมพ์ปุ๊บเนี่ยกลิ่นมันหอมหวนแบบไม่น่าเชื่อมันจะหอมได้ขนาดนี้นะแล้วก็คุณครูที่นี่ก็น่ารักใจดีนะคะสอนเราบอกว่าคือเราต้องทำได้อะทุกคนแบบนั้นเลยให้ดูเนื้อเค้กนะนี่นะคะเนื้อก็จะแบบทุกคน
เนื้อเนียนสวยมากจินตนาการไปถึงตอนที่เป็นเค้กสำเร็จแล้วนะคะว่าน้องจะต้องออกมาแล้วแบบอร่อยน่ากินสมกับความตั้งใจในวันนี้อย่างแน่นอนนะคะรอดูกันดีกว่าอุ้ยทุกคนมันตื่นเต้นนะเหลือเวลาอีก18 นาทีนะคะเอ้ยนี่เราแอบมองข้างนอกระหว่างเรารออบนะแอบมองทุกคนนี่คือข้างนอกคนนี่ยังไม่ได้รีวิวเต็มรูปแบบเลยนะดูขนมก่อนวันนี้ต้องมีการซื้อขนมกลับไปฝากลูกๆแล้วก็เพื่อนๆในออฟฟิศอย่างแน่นอนดูดิแต่เราต้องทำเค้กกันไปก่อนนะคะตอนนี้ คือเราใช้แค่ไอ้น้ำในการให้ความร้อนค่ะน้ำนิดเดียวพออยากให้ก้นโถมันสัมผัสน้ำจากนั้นใช้ตะกร้อค่ะคนไปด้วย แล้วก็ทำการวัดอุณหภูมิอันนี้เป็นอินฟราเรดนะคะ คนไปด้วยแล้วก็ยิงกดตรงนี้เอา 55 องศาไม่เกิน 60 นะคะ เป็นการพาสเจอร์ไลซ์ไข่ซะหน่อย ถ้ามันยังเป็นไข่ดิบอยู่ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าแบบมันไม่พาสเจอร์แล้วไม่ฆ่าเชื้อเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวทุกคนเอา 3 ส่วนเนี้ยค่ะใส่โถเลย เดี๋ยวพอขึ้นมาคนบนหม้อคนให้ไข่ขาวมันมีการขยับเฉยๆไม่ต้องแบบตีแรงอะไรอย่างนี้นะ คือแค่ถ้าแบบอยู่นิ่งกับมันจะสุกเป็นแบบเป็นไข่ต้มอ่ะ อ๋อ ก็เลยต้องทำการคนอ่ะใครได้เราเอาขึ้นมาตั้งเลยวางลงไปเลยเหรอ 23อะนะว่าไปนะทุกคนคนเค้กอย่างนี้เมื่อยมือนะจ๊ะคนที่ทำเบเกอรี่ทรงฮกมากเลยนะคะ แบบว่าต้องออกกำลังแขนนะคะแขนนะทุกคน แต่คือหัวใจไงใจเราตั้งใจแล้วเมื่อยขนาดไหนเราก็ต้องอดทนนะ เดี๋ยวพอได้แค่15นะคะใครได้ก่อนยกไปวางบนผ้าเลยนะแล้วก็เช็ดก้นโถให้แห้งนะคะ จากนั้นใส่เข้าเครื่องเลยยกเลยเช็ดก้นโถให้แห้งค่ะ แล้วก็ตะกร้อใช่ ใช่ค่ะได้เลยไหมเบอร์10เลยเราจะตีไฟความร้อนเขาเลยค่ะ เดี๋ยวตีไฟสักพักหน้าลองจับดูนะอันนี้มันยังร้อนอยู่มากๆถ้าใส่เนยตอนนี้เนยลายหมดเลยให้เดี๋ยวความอุ่นนิดหน่อยพอนะคะเดี๋ยวพออันนี้เย็นลงแล้วเราจะเปลี่ยนหัวนะคะใช้เป็นหัวใบไม้ในการตีเนยพวกเนยที่เป็นก้อนใช้หัวใบไม้ตีจะดีกว่าใช้หัวตะกร้อได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าใช้บ่อยๆใช้นานๆอย่างจะพังเร็วด้วยความที่มันเป็นซี่ด้วยเนาะแต่ว่าเนยมันเป็นก้อนค่ะพอออกมานะเราเปลี่ยนใส่หัวใบไม้มาแทนนะคะเวลาเขาเอาหัวจับลงเขาข้างๆใช้ถ้าขอขึ้นเลยนะขึ้นข้างบน ทยอยใส่เรื่อยๆนะคะ ใช่ค่ะ วีหอมมากเวอร์ยังไม่ทันนี่แค่หน้านี่เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้คือส่วนของบัตเตอร์เฉยๆนะเอาไปอยากกิน ก่อนเวลาอบเค้กค่ะต่อเวลาทีละแบบ1 2 3 นาทีอะไรเงี้ยอย่าไปต่อที่5 นาทีเลยอะไรอย่างงี้เดี๋ยวไม่ค่ะค่อยๆไป หอมมากทุกคนหอมแบบ ไม่ไหวแล้วนี่มาดู เรากำลังทำเขาเรียกอะไรหน้าเค้กเหรอคะ บัตเตอร์ครีม บัตเตอร์ครีม ชิมค่ะ ไม่หวานมากละมุนได้ความหอมอันนี้ยังเป็นอันที่ติดคายอยู่นะ มันยังไม่ได้เข้ากันนะ แต่ถ้าดมอันเนี้ยหอมมากทุกคน จะทำเค้กหน้าตาแบบไหนคะ อ๋อคือเรฟเฟอเรนซ์น่ะเขาเป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอาอย่างนี้ละมั้งแต่ว่าเราจะเอาสีแบบอย่างนี้ไงสีโทนนี้แทนอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไงอ่ะ ได้ เนาะอ่อนๆแบบว่าดูเป็นเค้กแต่งงานเลยไงบอกไม่ถูกอันนี้ก็สวยแต่ครูบอกว่ามันไม่ท้าทายเท่าไหร่มันมินิมอลมันเรียบง่ายไปเข้ามาแล้วก็คือทำให้มันแบบว่าเนี่ยการทำแบบว่าอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะคะบีบครีมอะมันเป็นอะไรที่แบบต้องมีพื้นฐานนิดนึงมาเรียนแล้วก็เอาที่เต็มที่นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าเอาอันนี้แหละเดี๋ยวทำสีอ่อนๆชมพูอ่อนอะไรเงี้ยครับผมแล้วของคุณโบล่ะคะ ยังไม่เลือกเลยค่ะ โอเคงั้นไปเลือกก่อนค่ะเลิกถ่ายคลิปคว่ำก่อน
ใช่ค่ะตะแกรงกระโปรงข้ามก่อนช่วยค่ะเคาะเลยค่ะแล้วก็เอามีดเกี่ยวขึ้นมาโอ้โหเกือบตกโต๊ะ อย่าจิ้มมีคนอย่าจิ้ม นี่มาวางตรงที่แอร์ลงค่ะมันจะละเอียดเร็ว โอเคค่ะ ๆคุณอาจำเค้กไว้นะหน้าตาแบบนี้นะ หน้าตาพังๆนิดๆเรามาดูผลงานกันนะคะเพราะทำดีแหละทำดีแหละเพราะของเธอออกมาแล้วแบบทำไมตอนออกตอนอะไรมันดูสวยมากเลยอะของเราทำไมมันเล็กตัวนี่ดูดิ ของเขาสวยอะไปวางเดี๋ยวจะให้ดูครูบอกว่าคุณอาจำของตัวเองให้ได้นะคะทำไมจะจำไม่ได้คะครูของหนูแหว่งทั้งสองข้างแล้วของเขาคือ ไม่มีทางสลับกันแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่มีใครอยากจะหยิบของเจ๊ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องปาดด้านหน้าทำให้มันเรียบอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมารอดูขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่สีเจลนะเวลาใช้อันจะไม่ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะป้ายสีเจลเสร็จป้ายลงไปในครีมถ้าไม้เหลือครีมเราทิ้งไม้ไปเลยนะคะไม่งั้นสีมันจะขึ้นราข้างในถ้าเราจุ่มไปจุ่มมานะคะส่วนโทนสีชมพูอันนี้ก็จะเป็นชมพูเลย อันนี้เป็นออกชมพูเข้มหน่อย ส่วนอันนี้จะเป็นสีชมพูที่ไปทางพีชหน่อย ลองเลือกดูว่าอยากได้โทนไหนเอาไม้จุ่มลงไปหนึ่งไม้จิ้มฟันอ่ะแล้วก็ป้ายลงไปบนครีมแล้วก็ 1 ไม้จิ้มฟันเหรอคะ นั่นแหละ แล้วก็ป้ายลงไปเลยรูดลงไปแล้วก็ไม้ทิ้งในถ้วยเลยค่ะ เอาสีเดียวกันเลยเหรอ ใช่ค่ะ ถ้ามันอ่อนอยู่เราก็เติมได้นะคะแบบโรยเยอะแบบนี้ก็ได้ปัดให้ทั่วลงไปให้ถึงใช่ให้ถึงตรงก้นเลยข้าง แค่ขวดสีก็แรงเหมือนกันนะ อุ้ยพีช ๆถ้าโอเคกับสีเขาแล้วนะจะให้ปาดก่อน แล้วที่เหลือเราค่อยผสมเพิ่มนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้ววางทับไว้ค่ะเดี๋ยวให้สไลด์หน้าเค้กออกสไลด์เอาแค่เนี่ยค่ะ สีน้ำตาลข้างบนที่มันร่อนๆอยู่แล้วอะนั่นแหละค่อยๆเลื่อยไหมแล้วก็หยิบออกก็ได้ค่ะทีนี้พอวางตรงกลางปุ๊บให้หมุนดูทุกด้านค่ะ ให้มันอยู่ตรงกลางก่อนถ้าไม่กลางก็ขยับได้นะช่วงนี้ ไม่งั้นปาดไปเราไม่ขยับแล้วนะ ความหนาประมาณครึ่งเซนปาดเลยอันนี้ชี้ล็อกขึ้นมานี่ใช่ค่ะเราเปิดหน้านิดเดียวพอ แล้วก็อย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะลากมาโอเคพอถึงขอบไปกดกลับไปนั่นแหละค่ะค่อยๆ อุ้ยไม่ง่ายเลยนะ โอเคอันนี้ครีมมันเยอะใช่ไหมเราหมุนแล้วก็ลากมาตรงที่มันยังไม่มีค่ะโทษนะคะเวลาเราป้ายใช่ไหมปาดมาแล้วก็เห็นครีมมันเป็นกองแล้วก็ป้ายกลับเข้าไปแบบนี้เราเอาออกก็ค่อยๆเอาออกนะคะ ถ้าเราแปะแล้วก็ยกออกมันก็จะเป็นหนักๆแล้วก็เปิดนิดเดียวพอทีนี้ถึงขอบแล้วก็อย่าลูดลงให้ปาดกลับเข้าไปตรงกลางนิดนึงไม่งั้นครีมตรงขอบมันจะหายสมมติถ้าครีมมันติดสปาตูล่าเยอะแล้วรูดออกกันค่ะป้ายเลยนั่นแหละค่ะที่มันแหว่งใช่ไหมเราเอาปลายตัดมาแล้วก็เติมเข้าไปทาให้มันเนียนเข้าไปกับตรงกลางเปิดนิดนึงค่อยๆรูดออกทีนี้ใช้ตรงปลายนะคะตัดแล้วก็เติมช่วงนี้นี่ไปตรงนี้ยกมือขึ้นอย่ากดมือลงกดมือลงแล้วขอบมันก็จะตัดคุณอาเคลียร์สปาตูล่าอาจจะให้เก็บเพื่อให้หน้าเขาเรียบขึ้นนะคะ เราใช้เต็มหน้าเลยนะรูดเบาๆค่ะผ่านมาล็อกมือนิ่งๆแล้วก็ค่อยๆออกแล้วก็ด้านต่อไปหมุนแล้วค่อยๆเก็บหน้าเขาจะเรียบเราให้เหมือนกันเลยที่ป้ายขายนะคะใช่คว่ำมือลงก็นะคะโอเคสวยทีนี้อีกชิ้นหนึ่งค่ะจะให้คว่ำหน้าเขาลงเอา
เอาด้านเรียบขึ้นข้างบนนะเริ่มพอคว่ำปุ๊บอย่าเพิ่งกดนะหมุนดูทุกด้านก่อนถ้าไม่ตรงให้ขยับก่อนค่ะแล้วค่อยกดให้เขาติดกันนี่เราใช้หน้าเขาอะเต็มพอสวยแล้วค่ะ ดีแล้วเราก็เหลือแค่ตรงขอบนิดหน่อยช่วยตรงขอบนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวมาทำด้านข้างกันด้านข้างนะคะ เราตัดครีมมาถ้าคุณอาถนัดมือซ้ายให้ทำฝั่งขวานะ เราแปะเข้าไปนะคะ แล้วก็ถูเหมือนกันเลยพอลากมาฝั่งนี้ก็เปิดหน้าฝั่งนี้ลากมาฝั่งนี้ก็เปิดนะคะ หรือถ้าไม่ถนัดเราจะหมุนฝั่งเดียวก็ได้ พอครีมเริ่มหมดแล้วนะให้ตัดเพิ่มนะคะอย่าฝืนลากก็อย่างนั้นอ่ะมันจะไปรูดเนื้อเค้กขึ้นมาด้วยแล้วในครีมเราจะมีเค้กติดทั้งก้อนเลยลักษณะคือเหมือนสปาตูล่าเลยเราแนบเขาก็แบบนี้นะคะแนบนะตั้งการตรงๆเพื่อให้เค้กเราตรงนะคะมือขวาเราจับข้างหลังดึงเข้าหาตัวมือซ้ายเราจับการนิ่งๆทำถนัดขวาขอทำแบบนี้ให้ดูนะคะอย่าการเยอะถ้าการเยอะมันจะกินครีมเข้าไปเยอะเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวตรงไหนเว้าเราค่อยเติมทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าตรงไหนที่คนเติมมากเนี่ยมันฐานช่วงนี้หายไปข้างบนแล้วก็เนี่ยมุมนี้อะไรก็วางการ์ดค่ะเอาสปาตูล่าเติมโอเคได้แล้วก็แรกถือว่าสวยจริงๆช่วยแล้วเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปทำข้างบนกันข้างบนเคยเห็นเค้กเกาหลีใช่ป่ะคะที่มันแบบเป็นขอบอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ปล่อยขอบไว้แบบนี้เลยไม่ได้เก็บนั่นแหละค่ะแต่ว่าเราจะเก็บค่ะเพราะว่าวันนี้เราไม่ทำเกาหลีใช่ค่ะเราต้องทำแบบทีนี้ถ้าเราซ้อนลงไปข้างล่างก็ให้มันอยู่ข้างล่างตลอดหรือจะซ้อนข้างบนก็ให้มันอยู่ข้างบนตลอดมันประทับอยากกินชัดๆเยี่ยมสวยต่อเลยต่อเฮ้ยไม่เชื่อเนาะต่อไปมันจะเป็นเส้นที่เป็นสีขาวเนาะตรงเส้นสีขาวค่ะตามชอบเลยนะจะสีขาวก็ได้หรือว่าไม่มีหรือยังไงก็ได้นี่นะคะ เราก็สู่ขั้นตอนของการแต่งหน้าเค้กแล้วนะซึ่งจะบอกว่ามันตื่นเต้นมากเพราะว่าคือเป็นเค้กก้อนแรกในชีวิตไงเราก็อยากทำให้ดีทำให้มันสวยนะคะรสชาติไม่ต้องห่วงอร่อยอยู่แล้วแต่แบบเวลาเปิดมาแล้วลูกเห็นลูกต้องแบบเฮ้ยสามีเห็นแล้วก็ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราจะรอทำประติมากรรมเส้นนะคะทำเหมือนแบบแหละเพราะแบบเขาทำมาดีแล้วอันแน่ประตูโค้งไปจิ้มฟันเขียวด้วยเดี๋ยวทีมงานเขาก็ต้องไปคัดเอาตอนที่สวยที่สุดลงแหละใช่ไหมไม่ค่ะสวยมากในกล้องคือโคตรสวยเลยจริงเอาจริง
ตรงระหว่างรอยต่อ3 อันค่ะเราบีบสีขาวค้างมือไว้นิ่งๆนะ มันจะได้แบบบานออกข้างๆเสร็จแล้วหยุดบีบกับคน เหลือเกินกว่าจะกินได้แล้วเนี่ย กินได้เขียนไหม เขียนค่ะ เอาเลยค่ะ เลือก1 ด้านที่สวยไว้ข้างหน้า ดูจากฐานเค้กเป็นหลัก แค่นี้พอแล้วเยอะ เขียนว่าเลิฟ ๆถ้ามันพังอะคะ ไม่พังหรอก จริงๆจากเห็นจากการเขียนแล้วไม่พังหรอก เป็นไง เจ๊ไม่ได้เปิดร้านจริง ฮะขาอ่อน และนี่ก็คือเค้กครั้งแรกในชีวิตที่เจ๊ทำเค้กนะคะ จริงๆกะว่าจะให้วันเกิดทีแต่คิดไปคิดมาช่วงวาเลนไทน์อ่ะเจ๊จะต้องไปบวชอยู่แล้วเจ๊ก็เลยคิดว่าเค้กอันเนี้ยเดี๋ยวจะเอาให้เฮียนะคะเป็นวาเลนไทน์ล่วงหน้าก็แล้วกันนะก็เลยบอกว่าเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เขียนคำว่าเลิฟคำเดียวพอแล้วก็ไม่รู้เขียนถูกก่อนนะแต่ว่าเค้กวาเลนไทน์ของเจ๊ครั้งแรกในชีวิที่เจ๊ทำมากินที่นะ คือที่นี่เขามีคาเฟ่นะแล้วเขาก็ไปโรงเรียนเจ๊ชิมขนมเขาอะมันมีหลายเท็กเจอร์หลายรสชาติอยู่ในนี้มากๆเลยนะแล้วแบบมันกลมกล่อมแล้วละมุนไม่หวานมากเครื่องดื่มก็ดีมากๆที่เนี่ยเจ๊เคยมาเรียนสอนทำเครื่องดื่มสอนทำขนมปังสอนทำเค้กสอนทำเบเกอรี่คือครบเครื่องเบเกอรี่อย่างที่นี่คือต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีจริงๆแล้วไลน์แมนก็คือมาไม่ขายฝ่ายเลยนะอันนี้เค้กมะพร้าวก็อร่อยแล้วก็อันนี้เห็นมันเป็นอย่างนี้นะ มันมีความแบบชีสที่ไม่เลี่ยนแล้วก็พอมันเข้ากับมะยงชีสใช่ป่ะมันแบบมันเข้ามามากแล้วก็ขนมปังมันข้างล่างอ่ะมันไม่ได้แบบหวานนะแต่มันมีความเค็มตัดมันเข้ากับหวานแล้วแบบอธิบายถูกตอนแรกเราว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้วว่าจะไปถ่ายตอนชิมขนมวิดีโอแต่แบบเนาะอารมณ์เหมือนไม่ได้กินของหวานนะแต่มันคือของหวานเจ๊ทำนะเรียนทำขนมอ่ะที่นี่เราเป็นทางเลือกแล้วก็ที่นี่ก็อร่อยแค่เซิร์ชคำว่าเซิร์ชคอเทจอะคาเดมี่นะก็เจอเลยนะคะอยู่แถวบางโค้แล้วคะนองจังเมืองเนาะเดี๋ยวน่าเลี้ยงให้แล้วก็ทุกคนแบบมากันได้เผื่อแบบใครอยากเรียนคอร์สสั้นๆทำเค้กทำอะไรเงี้ยสนุกเพลินดีตามนั้นเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวจะไปชิมขนมเค้กกันว่าขนมเค้กที่เราทำเป็นยังไงบ้างถึงออฟฟิศแล้วทุกคนเค้กส่วนหนึ่งนะคะที่สีแดงวันแห่งความรักอันนั้นเราได้ไปเก็บที่สั่งแล้ว แต่ว่าอันนี้นะเป็นของโบนะคะเป็นของน้องโบที่ไปด้วยกันเราก็จะมาชิมรสชาติเพราะเรามั่นใจว่ารสชาติมันเหมือนกันแหละแต่หน้าตามันต่างกันนะทุกคนนะก็เลยเอามาที่ออฟฟิศแล้วก็ส่วนหนึ่งชิมและอีกส่วนหนึ่งก็คือแจกพนักงานนะจ๊ะมาค่ะเราลองดูกันนะว่าเค้กที่เราทำวันนี้น้ำจะเป็นยังไงพาเลยนะแต่หอมอยู่นะ หอมไหมคะนุ่มนะ ดูไส้อุ้ยตอนที่เราตั้งหน้าตั้งตาทำไส้กันอ่ะจำได้ไหมดูทุกคนฉ่ำๆเด้งๆเน้นๆหอมฉันว่าทุกชั้นมันก็ต้องรสเหมือนกันแหละอร่อยแป้งเนี่ยนุ่มละมุนกลิ่นบัตเตอร์วานิลลาเขาบอกว่าสูตรนี้นะตัวครีมของเขาใช้แบบเมอแรงก็คือเมอแรงก็ไม่เข้าใจหรอกนะแต่รู้ว่าเป็นสูตรการตีให้มันพองให้มันนุ่มนิ่มให้มันแบบเหนือกว่าเขาเพราะครีมธรรมดาทุกคนละมุนมาก
ดีมากเธอมาชิมเร็วแต่จริงๆนะ ถ้าเราทำของเราเองเราอาจจะแบบหวานน้อยกว่านี้นิดนึงก็ได้นะคะแต่อันเนี้ยคือสูตรมาตรฐานครีมมันจะหวานนิดนึงแต่แป้งอะพอดีมาก เป็นไงบ้างคะคุณนายให้คะแนนวันนี้กี่คะแนนคะ วันนี้ให้คะแนนรสชาติอะนะ จริงๆขอให้ 9 เพราะว่าแอบตัดมันหวานนิดนึง แต่อันเนี้ยคือเราทำอะเราก็ต้องยอมรับสภาพ แต่ว่าความนุ่มของแป้ง เรื่องแบบตัดอีกคะแนนนึงได้ไหมการตกแต่งของอันนี้นะ โทนสี แต่โทนสีมันก็มินิมอลมันก็น่ารักอ่ะเอาเป็นว่าเอาไป8คะแนนแล้วกัน ถ้ารสหวานกว่านี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งแบบเนี้ยบกว่านี้นิดนึงก็คือเอาไปเลย10 เต็มจ้าก็ถ้าใครอยากไปเรียนทำเค้กนะคะ ก็เดี๋ยวเจ๊ปักหมุดไว้ให้หน้าวิดีโอด้วยนะคะ แล้วก็ในลิงก์ด้วยนะคะเผื่อใครอยากเรียนแล้วก็เขาไม่ได้มีเรียนแค่เค้กอะไรหรอกก็มีเรียนทำขนมทำน้ำทำอะไรอย่างเงี้ยใครอยากเปิดคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลย คงไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังเอาเค้กไปให้สามีเพราะว่าคงให้พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้นะคะเพราะเดี๋ยวจะให้เร็วเกินไปนะเดี๋ยววาเลนไทน์วันนี้เพิ่งวันที่เท่าไหร่เองยังไม่ถึงเลยนะคะ ให้ล่วงหน้าก่อนเพราะเดี๋ยวไปบวชแล้วอย่างที่รู้กัน ไว้เจอกันทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ให้เจด้วยนะคะ เราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ